วันนี้มีทรงผมเจ้าสาวชุดไทยบิดเกลียวแบบนี้มาฝากกันนะคะ ไปดูวิธีการทำกันค่ะ ก่อนขึ้นทรงเราก็มาแบ่งผมหน้าหลังกันนะคะ แล้วก็จุดทุยนะคะตามแบบเลยค่ะ เสร็จแล้วก่อนยีทุยนะคะ เราต้องโรยแป้งยีโคนนะคะสำหรับการทำผมจริงนะคะ
เสร็จแล้วค่ะทรงผมเจ้าสาวเช้าชุดไทยนะคะเปียกเกลียวอย่างนี้ก็จะดูสวยหรูนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ